สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับผมวันนี้พี่ทำอยู่คนเดียวนะครับผมพี่อีกคนนึงเนี่ยเขาไปพักร้อนนะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดนะก็วันนี้ขอทำหน้าที่นะครับ reaction คนเดียวไปก่อนแล้วกันนะฮะโอเควันนี้มาถึงนะคะ EP ที่6แล้วนะคะ EP ที่6 EP ที่แล้วเนี่ยเขาหนีการลักพาตัวนะครับผมแล้วก็ไปติดอยู่ในป่ากันเลยไม่แน่ใจว่าหลังจากเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาไปอยู่ในป่ากันเพราะมันจะมีฉากที่เราเคยเห็นในเทรลเลอร์เนาะที่ไปติดป่ากัน2คนอะไรเงี้ยก็คิดว่า EP นี้อาจจะหวานก็ได้นะเพราะว่าเป็นแบบว่าได้ปรับความเข้าใจกันได้หนีไปด้วยกันอยู่ในป่ากัน2คนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอมาดูกันว่า EP นี้มันจะหวานจริงหรือเปล่าหรือมันจะขมกันแน่เรามาดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณนะคะทาง iQIYI นะครับแล้วก็ทาง Beyond Cloud ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับโอเคครับไปดูกันเลยครับผมกับ KinnPorsche The Series ครับผม EP ที่6นะครับไปเลยคุณเคนคุณเคนก็ไม่คิดว่ามันจะห่างกันแบบโอ้โหไกลกันขนาดนี้เนาะตอนที่แบบตามมาเหมือนตามมาติด ใช่ครับผมตามรอย GPS ของมือถือของคินไปจนถึงตรงทางรถผ่านแต่ไม่เจอร่องรอยสองนั้นเลยครับจากนี้เราจะค้นหากันตลอด 24 ชั่วโมงจนกว่าจะเจอไม่ว่า2คนนั้นจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามครับจะเป็นสภาพเปลือยเปล่าแล้วกันรับไม่ได้อะไรของมึงเดินไปไหนอีกเนี้ยฮะโชว์ฟ้าดินสลายมากฉันบอกแล้วกูไม่เชื่อมึงแล้วมึงเดินไปไหนทางนี้กูไปทางนี้ทางนี้กูจะไปทางนี้กูเป็นเจ้านายมึงนะเว้ยมึงเรียกลูกน้องมาต่อยกูเหรอ เฮ้ยบิ๊กไอ้เคนโธ่ลืมไปไม่มีนี่มันทำเป็นเจ๋งแม่งเลยงั้นกูขอใช้วิธีตัดสินตามกฎของบอดี้การ์ดคืออะไรเป่ายิงชุบโอ้ตายฮะนี่เฮ้ยกดบอดี้การ์ดมากมึงไม่ได้บอกว่ากี่ครั้ง5 ครั้งชนะโอ้ยมึงยี่ก็ได้บอกว่ามึงกลัวแพ้กูดิมาดิมาดิมามึงมาดิมึงเก่งนะมึงมาเป่ายิงชุบโอ้ยกระจอกเป่ายิงชุบไอ้สัตว์2 เท่าโถ่เอ้ยว่าเจ๋งมาเป่ายิงชุบเฮ้ยเฮียไปตรงนี้มึงเดินมาตั้งนานพาวนกลับมาที่เดิมกูไม่แปลกใจเลยที่เขาบอกว่าผู้นำโง่เราจะตายห่ากันหมดเก่งจริงมูนำเองไหมล่ะนี่เสียดสีกันเมืองไทยนะเนี่ยให้กูนำแต่แรกก็จบแล้วเสือกมันเก่งตามกูมานี่ตามมาเชื่อกูที่เดิมป่ะวันเนี้ยน้ำเฮียอะไรวะแม่งที่เดิมโอ้ยก็กูได้ยินเสียงน้ำมึงเชื่อกูเดินมาอย่างนี้มึงแหกตาดูเฮียไปนี้โอ้ยสารล่อตายจากกระสุนแม่งต้องมาขาดน้ำตายในป่าเพราะมึงคนเดียวไม่พอใจมึงไปทางอื่นไม่ต้องมาเดินตามกูคิดว่ากูอยากตัวติดกับมึงเหรอฮะถ้าไม่ใช่เพราะมึงกูออกจากป่าไปนานแล้วเว้ยงั้นทุบแม่งขาดไปเลยจะได้ทางใครทางมันทุบดิได้ทุบดิมึงมาดิทุบมาได้มึงท้ากูได้มึงวางเลยดิทุบแรงจูไม่กูบอกแล้วไงไม่ขาดไอ้ง้อทุยมึงปากดีมากทำไมตอนพวกมันบุกมามึงไม่เห็นปากดีมั้งวะความผิดกูไม่ใช่เพราะมึงเหรอที่หนีกลับบ้านแล้วมึงตามกูมาทำไมมึงไม่ตามมันคงไม่บุกมาหรอกมึงอย่าพานได้ปะทำไมกูพานไม่ได้ชีวิตกูบัดซบตั้งแต่เจอมึงแล้วชีวิตมึงเป็นของกูทุยกูมึงเองเอาให้รอดก่อนเถอะไอ้เหี้ยไม่ฮะเชี่ยทำไมมึงขึ้นไม่อยู่โอ้น้ำอยู่แค่นี้โอ้โหน้ำอยู่แค่นี้ทะเลาะกันจนป่าแตกคุณหาไม่เจอบ้าบอ
กูรอดตายแล้วเว้ย ไม่เชื่อมึงเชื่อกูแต่แรกก็จบละเฮียมึงฟุกอ่ะเย็นหนาวจะหายมึงเดินไปมึงรู้ปะเนี่ย มึงไปไหน มึงเดินไปก่อนแล้วกันขี้บ่น ไอ้เฮียมึงสะบัดเยอะ เฮ้ยรถเหี้ยอย่างน้อยก็มีที่นอนเหรอวะขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป เมื่อสุริยนต์ย่ำสนธยา ขึ้นไป มา ดิ ก วะ เออ แสงทวายไลมาก ขึ้นไปดิเฮียมีประโหมเฮ้ยขึ้นมาดิมึงจุดเป็นจริงมะเนี่ย มึงรอแป๊บ กูกับไฟอ่ะ ของคู่กันเว้ย เออ สภาพแต่เล่าร้อนอ่ะ มึงเคยได้ยินไหม สุภาพแต่เล่าร้อน เว้ ว่ะ ยมึงรอแป๊บ เหี้ยครับ เอาให้ไฟลุกโชว์เลยนะ โอ้ช่างแม่ง กูไม่จุดละ เอ้า นอนมืดๆนี่แหละ กูชอบนอนมืดๆเว้ย เออ ก็ดี จะได้มีตัวเฮียไม่รู้เป็นแดกพวกเราสองคน แล้วมึงจะเอาไง โถ เอ้ย มึงมีไฟแช็กทำไมไม่บอกวะ โอ้ ก็ผมเห็นว่าคุณคินอยากแสดงความสามารถ ผมก็ไม่อยากจะขาด ตั้งตารอดูความเร่าร้อนของคุณคินเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ย โอ๊ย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  เฮ้ยเฮีย เฮ้ยแต่ปืนไม่มีอ่ะ เอานิ้วชิปตากูได้นะเว้ย มึงเอาแรงแซะกูไปเป้าเองดีกว่าไหม เฮียพาราชิบหายเลย ผ่านแล้ว กูได้ยินนะเว้ย คุณคินก็คือนอนสบายทีนี้ ให้พอสเฝ้าเวรนี้ ใกล้แล้วเว้ย ใกล้แล้วเว้ย ครับ ท่านไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้ผมสั่งทุกทีมให้ตามหา อีกไม่นานเราก็เจอ ส่วนทางนั้น ผมให้พีทดูการเคลื่อนไหว ถ้ามีอะไรผิดปกติ ผมจะแจ้งท่านทันที เมื่อไหร่เวกัสมันจะมาวะ อ๋อ ให้พี่มาเฝ้าเวกัส มึงว่าบริการดมันกับกูอ่ะ มึงว่าใครชนะวะกูว่ากูแน่นอนเลยวะมึงว่าป้าไปพล ใช่ พ่นพิษก็ได้นะ ทำไมของมึงวะ เวกัสมันไปแล้ววะ นี่ถ่ายแถวบ้านเราเลย เจอ เนี่ย ปะเนี่ย เฮ้ย แหม่คุณเวกัสบังเอิญจังเลยนะครับ เห็นมาเฝ้านานแล้วโอจะหิวขอบคุณครับ โอ้ย เฮ้ยกูหิวพอดีแล้วอ่ะ อย่าท่านยุงเฮ้ย เอามาดูดิ องยาง โทษที ผ
อันนั้นผมซื้อมาใช้เองหรืออยากจะใช้ด้วย ไม่เป็นไรครับคุณเวกัส เชิญตามสบายเลยครับ สู้ๆนะ อ่ะคู่นี้ก็มานิดนึงว่ะ มึงพากูมาทำอะไรเนี่ย จับปลาไงจับปลา แล้วมึงเอาไม้มาตีน้ำเล่นทำไมน่ะโอ้ยใครๆก็ทำอย่างนี้ป่าวะ แดกอะไรวะ ผลไม้ เกิดแม่งมีพิษทำไง ฮะเฮ้ยพอดตาย โอ้ย มันแดกได้ไว้ยมึงเชื่อกู คู่นี้จะหวานเหมือนคู่อื่นไม่ได้ใช่ไหม ขอให้ติดคอมึงตาย ไม่เงินนะ เดี๋ยวกูสอนมึงจับปลา เฮ้ยพึ่ง อย่างแรกอ่ะ มึงเหลาไม้โง่ๆเนี่ยให้มันแหลมก่อน ไม่งั้นมันใช้ไม่ได้ มึงได้ทุกตัวยัง อุปกรณ์เยอะมาก เฮ้ย มึงมีมีดทำไมไม่บอก เอ้า กูเพิ่งนึกออกอ่ะ ไปเจอรถที่นอนเมื่อคืนอ่ะ แล้วเวลาที่มึงแทงปลาในน้ำนะ เห็นปะพอมองไปในน้ำอ่ะ มึงจำไว้ว่าระยะมันไม่เหมือนกับระยะสายตา ถ้ามึงอะแทง สมมติมึงแทงปลาใช่ปะต้องแทงเหนือตัวปลา เพราะระยะมันจะเพี้ยน อ่ะฮะ พุ่งปั๊บ นี่ไง ทำไมมันดูง่ายจังวะ ก็แค่ทำอย่างที่กูบอกเมื่อกี้ไง พอไปเรียนมาจากไหนก่อน ขอลองบ้างได้ปะ มองเหนือตัวปลาเฮียมันว่ะเย้ยเอาอีกได้ปะวะ เอาอีก ได้ดิ ไม่กูเอาออกไง เก่งเหมือนกันนะมึงเนี่ยเยี่ยมใจนะมึงเนี่ย มองอะไรวะ เขาเรียกว่าคู่ข้าวใหม่ประมาณ มึงห่วงยิ้มเหรอวะ นานๆจะเห็นมึงยิ้มมาที ยิ้มอยู่วะ กูนึกว่าจะอดตายแล้ว ไม่นะ กูเห็นมึงยิ้มตั้งแต่ตอนมึงเข้ามาที่นี่แล้ว สงสัยคงไม่ต้องเก๊กหน้าตึงใส่ลูกน้อง มึงก็ถอยใส่กูเต็มที่เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจกันละมั้ง อ๋อ สันดานกูเป็นงั้นอยู่แล้ว สัตว์ มึงสิสัตว์ นี่ ว่าตายโรแมนติกสไตล์มาเฟีย อะไรอย่าบอกนะ เอาเลยเหรอ อย่างนี้เหรอ เธออย่ามาเคลิ้มเผลอใจกันแบบนี้ไม่ได้ อารมณ์มันพาไปเหรอ ขำเหี้ยอะไรวะ ของมึงไม่มีเหรอฮะ มี แต่ไม่เล็กแบบนี้ว่ะ มีอะไรปะวะที่กูยังไม่รู้เกี่ยวกับมึงอ่ะ จะมีอะไรอีกล่ะ มึงเล่นไปสืบค้นประวัติกูมาซะขนาดนั้นน่ะ ยังแบบมึงฝันอยากเป็นอะไรอ่ะ กูก็ยังไม่รู้เลย กูอยากเปิดบาร์เล็กๆริมทะเล ยิ่งเป็นริมทะเลส่วนตัวยิ่งดี กูตื่นตอนไหนก็เปิด กูเมาตอนไหนก็ปิด และที่สำคัญ กู
กูจะขายแต่เมนูที่กูอยากจะแดกในวันนั้นเท่านั้น แบบวันนี้กูตื่นมาอยากแดกอะไรกูเขียนแบบเมนู of the day สมเป็นมึงมีวะ แล้วมึงอ่ะ ฝันอยากเป็นอะไร กูเหรอ กูก็ อยากทำให้ตระกูลยิ่งใหญ่กว่านี้มั้ง บ้า กูไม่เชื่อ มันจะมีเด็กที่ไหน เกิดมาแล้วอยากทำให้ตระกูลยิ่งใหญ่วะ เฮ้ย มึงเกิดเป็นคนกลางใช่ปะใช่ปะมึงเป็นลูกคนกลางใช่ปะมึงมองตากูเด็กูเชื่อนะเว้ยว่าก่อนแทนคุณเพี้ยนอ่ะ มึงมีความฝัน เฮ้ย มึงมองตากู มึงหลบตา กูเล่าให้มึงฟัง มึงไม่เล่าให้กูฟังแม่งไม่แฟร์นะเว้ย มึงสัญญาก่อน ว่ามึงจะไม่หัวเราะ กูจะไปหัวเราะฝันมึงทำไม กูอยากเป็นนักร้อง กูไม่นึกว่ามึงจะมาแนวนี้ อะไรเข้าฝันมึงวะ ตอนเด็กๆอ่ะ กูแบบ ดูเขาประกวดกันในทีวีเว้ยมันน่าสนุกออก กูก็อยากลองทีหนึ่งเว้ย แล้วก็เลิก มึงแพ้ดิ กูชนะทั้งที่มีคนเก่งกว่ากูตั้งเยอะ นี่ชีวิตตัวเองปะเนี่ย กูว่านะป้ากูยัดเงินแน่นอน มึงอาจจะเก่งเองก็ได้ อืม เอางี้ ตอนนั้นมึงร้องเพลงอะไร มึงร้องให้กูฟังหน่อย เอ้ยไม่อะ เฮ้ย กูสัญญาว่ารอบนี้กูจะ ไม่ยิ้ม ไม่ยิ้มว่ะ โอเค ไม่อะ แน่อยากฟังนะกูสัญญา โอเค จริงๆมาเขาประกวดเดอะสตาร์มานะ อ่ะก็ได้ ถ้ากูหันหน้าทางอื่นเลย เมื่อสุริย เอาว่ะ ยามสนธยาหมูนกกาเฮ้ยโอ้ย กูพยายามฮึบแล้วด้วยแต่มันแบบ ไม่ไหวจริงๆอ่ะ คือกูก็ไม่นึกว่ามึงจะฉีกมาทำให้พึ่งเลย ไม่พึ่ง ถ้ามึงไม่ต้องรับตำแหน่งต่ออ่ะ กูเชียร์ให้มึงไปประกวดเดอะสตาร์นะเว้ย เอาว่ะ กูอยากให้ประเทศเนี้ย ได้รู้ว่ามีคินเดอะสตาร์ผู้เกิดมาฆ่าพี่เบิร์ด คนฟ้าคว้าดาว รู้จัก แซวตัวเองไปอีก บางทีกูคิดนะเว้ยว่าให้คุณมันแกล้งเพลียน จะได้ไม่ต้องรับช่วงต่อตระกูล ฉันก็คิด ถูกลักพาตัวตอนเด็กมัน เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ กูว่าได้นะเว้ย กูก็เคยเป็น ตอนนั้นกูกับพ่อแม่นั่งอยู่ในรถคันเดียวกันแล้วมีรถพุ่งมาชนพ่อแม่กูตาย แล้วกูช็อกความทรงจำกูหายหมดเลย แล้วหลังจากนั้นกูก็มาเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง แล้วช่วงนี้กูนอนลงมาเป็นเดือนๆเลย กูว่ามันเป็นไปได้ มันอาจจะดีแล้วก็ได้นะเว้ย มึงจะได้นึกถึงแต่เรื่องดีๆของพวกเขาอะถ้าเป็นไปได้ กูก็อยากลบเรื่องที่ กูเคยทำไม่ดีกับมึง ไม่เป็นไร เ
เขาเปิดใจกันตอนแบบไม่เมาอะฉันนั่งอยู่ตรงนี้ฉันเป็นผีอยู่ฉันเป็นผีอยู่บนรถบรรทุกดูเขานอนกัน2 คนอะไรอย่างงี้สวยเนาะใช้โดรนถ่าย กูรู้สึกได้เว้ย วันนี้เราจะเจอทางออกว่ะ มึงพูดงี้ทุกวันอะ อะไรมึงอีกเนี่ย กูอยู่นี่เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหหนูไม่เดินปกติ หนูจะกระโดดทำไมลูกอ๋อ มึงโอเคป่าวะ มึงอะโอเคป่ะ อ๋อโอเคกูโอเค มึงโอเคป่ะ กูโอเค อ๋อ เฮ้ย พอเหอะมึงเจ็บ ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมต้องมีที่ล็อกมือติดกันด้วยวะ แต่มันทำให้รู้จักกันมากขึ้นนะเว้ย โอ้ตาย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  ไหนมึงบอกว่าวันนี้จะได้ออกไปข้างนอกวะ กูไม่ได้บอกว่าออกไปแบบมีชีวิตนี่หว่า ตอนกูได้ยินเสียงคนข้างบน แวบแรกกูแม่งไม่อยากออกจากป่าเลยว่ะ มึงบ้าไปแล้วเหรอ มึงต้องเหมยแทนคุณไปแล้วเหรอ ฮะ ไม่รู้อ่ะ อยู่นี่ก็ไม่ต้องแบกรับอะไร ไม่ต้องทำตามกำหนดการ เหมือนได้เป็นตัวเองอีกครั้ง กูชอบนะ กูชอบมึงเวอร์ชันนี้ น่ารักดี ใครจะเหมือนมึง อยู่ที่ไหนก็กวนตีน พอช หืม กูขอโทษ เรื่องอะไร เรื่องคืนนั้น เรื่องคืนนั้นฉันจะคิดซะว่าฝันไป กูไม่เคยล้ำเส้นบริการคนไหน กูวางตัวไม่ถูก ทำไม่ดีกับมึงทั้งหลายอย่าง ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ กูจะไม่ทำแบบนั้น กูก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่า กูก็ไม่เคยโดนใครล้ำเส้นแบบนั้น มึงยกโทษให้กูได้ไหม กูยกโทษให้มึงนานแล้ว งั้นต่อจากนี้ เราสองคนไม่มีราคาใจกันอีก ยังยัง อืม ไม่มีอะไรคาใจกันอีก ใช่ กูว่ากูรู้ว่าจะทำไงพวกเราออกจากที่นี่ได้ ใครสักคนต้องตัดมือ เพื่อที่อีกคนที่ขึ้นไปตามคนอื่นเรามาช่วยได้ แล้วใครจะเป็นคนยอมเสียสละ มึงไง
มึงไม่มีมือมึงคุมลูกน้องได้ แต่กูไม่มีมือ กูดูแลมึงไม่ได้นะเว้ย ไอ้สัตว์ ถ้าตัดสินไม่ได้อะก็ต้องใช้ตามกฎบริการ ไอ้ชุบ ใครแพ้โดนตัดมือ เป่ายิงจุบ โอ้ย กูไม่น่าคิดกฎนี้ขึ้นมาเลยชึบเดียวขาดนะเว้ย อย่ายืดเยื้อ เอ้า มึงขายได้หรือมึงไม่บอกวะ เรื่องแค่เนี้ยตระกูลกูทำเป็นทุกคน สัตว์ ไป ออกจากที่นี่กัน ออกไงวะ เดี๋ยวกูนำเอง มึงตามกูมา ออกมาได้แล้วโว้ยถ้ามึงจะออกมาได้มึงไม่บอกกูแต่แรกวะ มึงนี่แม่งจริงๆอะนะ มึงหนีไปซะ ฮะ กูจะบอกทุกคนว่ามึงตายในป่า มึงจะได้กลับไปอยู่กับน้อง ได้เปิดร้านเหล้า อย่างที่มึงฝันไว้ไง ทำไมวะ ไม่รู้อ่ะพวกมึงจะยอมสละมือให้กู หรือเพราะกูล้ำเส้นมึง หรือเพราะกู รักมึง กูชอบเวลามึงมีความสุขมึงหนีไปซะ รีบไป ก่อนที่กูจะเปลี่ยนใจ มึงไปดิวะ กูสั่งให้มึงไปไง โอ้ย ผมช่วยแล้วครับ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย โอ้ เคน เอ้า เสียงปืนขนาดนี้กลุ่มของคิมต้องมาแล้วไหม เออ โอ้ย มึงช้ากว่าโจรอีก โอ้ พวกมึงเข้าไปแฝงตัวหนึ่งก่อน จับตัวมันมาให้ได้ เราจะได้รู้สักทีว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
แล้วถ้าเจอตัวแล้วจะทำยังไง เรื่องนั้นผมมีแผนครับผมมาอยู่กับผมนะ โอ้ยจบแบบละครไทยเวอร์พระเอกจะต้องโดนยิงอะไรอย่างเงี้ยเลยก็ต้องแบบตัดจบแบบละครไทยอ่ะโอเคครับ EP นี้พูดเลยว่าอารมณ์มีความขึ้นลงสูงมากนะฮะมีความตลกมีความแบบสุขมีความแบบได้ระบายความในใจมีความรักมีความตื่นเต้นแอคชั่นเอาตัวรอด Survivor คือแบบหลายอารมณ์มากใน EP นี้แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันสนุกอ่ะคือมันครบรสมากรู้สึกว่าเป็น EP หนึ่งที่สนุกมากๆตั้งแต่ดูมา6 ตอนนี้ EP นี้สนุกมากแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีตรงไหนให้เบื่อเลยมันมีหลายๆจังหวะที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากตามต่อเราอยากตามต่อเราอยากตามต่อแล้วตัดจบได้แบบอยากดูอาทิตย์หน้าแล้วอ่ะคือแบบสุดยอดมาก EP นี้ชมเลยว่าแบบทำออกมาในการเรียบเรียงหรืออะไรอย่างเงี้ยออกมาได้ดีมากๆแบบดีเลยอ่ะแบบอารมณ์ต่างๆแบบมันขึ้นลงจนเราเดาไม่ถูกเลยว่าอารมณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปเราเดาไม่ถูกว่าตกลงมันจะออกกันยังไงมันจะออกจากป่าได้ยังไงมันจะมีเกิดอะไรขึ้นไหมแบบตลอดเวลาเราพยายามจะดูและเดาไปด้วยแต่เดาไม่ถูกเลยคือแบบสุดยอดมาก EP นี้เราก็จะได้เห็นว่า2คนพออยู่ด้วยกันในป่าเนาะมีความแบบที่เราเคยพูดเหมือน EP ก่อนเลยมีความคล้ายกับหนังไทยเรื่องชั่วฟ้าดินสลายมากคือถูกติดกันเนาะแล้วก็หลงไปในป่าด้วยกันนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในป่ากัน2 คนแล้วก็มันก็จะมีความแบบเปิดมาด้วยความแบบตีกันน่ะแล้วก็มีความตลกใส่กันอะไรเงี้ยซึ่ง2 คนนี้ก็ตีกันจนเสียงดังลั่นป่าจนคิดว่าทำไมกลุ่มของคินยังไม่เห็นอีกว่า2 คนนี้มีอยู่คือนี่ว่าทะเลาะกันเสียงดังมากนะก็ถือว่าไม่ได้ยินละกันเสร็จแล้วพอทะเลาะกันเสร็จแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเกิดจากความที่2 คนเนี่ยมันมาจากสเตตัสที่ตอนแรกมันทะเลาะกันอยู่ไงจริงๆมันทะเลาะกันมาตั้งแต่ตอนที่บ้านแล้วจะได้ไหมก่อนที่จะถูกจับตัวมาคือมันยังมีความที่มีเรื่องคาใจและยังไม่ได้เคลียร์กันมันเลยเหมือนกับยังทะเลาะกันอยู่แต่การทะเลาะกันตรงนี้มันเหมือนกับทำให้2 คนมันสนิทกันมากขึ้นแล้วมันเข้าใจกันมากขึ้นความน่ารักของมันคือเราได้เห็นของคินอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนมันเป็นคินที่มีความเป็นแทนคุณมันเป็นคินที่มีความเป็นเด็กจนเราคิดว่าตอนนี้เรากำลังดูไมล์มากกว่าจะเป็นคินอะพอมันมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในป่ามันทำให้เห็นรู้สึกแบบมันเห็นความที่แบบพยายามจะเข้าใจกันพยายามจะปรับตัวเข้าหากันอะไรเงี้ยแต่มันก็ปรับตัวเข้าหากันโดยที่แบบไม่ได้หวานซึ้งหรือแบบแบบจะแบบคลีเช่มากๆแต่มันเป็นอะไรที่เราเดาไม่ถูกเลยมันมีความเป็นแมสคูลินมันมีความเป็นแบบผู้ชายตีกันมันมีความเป็นแบบมันมีความหลายๆอารมณ์ที่รู้สึกว่าเรารู้สึกถึงความเป็นวายในอีกรสชาตินึงซึ่งเราไม่เคยแบบรู้สึกมาก่อนตรงนี้ทั้งแบบรู้สึกแบบเรารู้สึกดีมากเรารู้สึกว่าดูหนังสากลอยู่ดูซีรีส์ฝรั่งอยู่อย่างเงี้ยที่รู้สึกว่าแบบมันแบบผู้ชาย2 คนมันเกิดความรักต่อกันได้โดยที่แบบไม่ต้องมีความหวานซึ้งอะไรเลยแต่มันใส่เสน่ห์ของความรักผ่านออกมาผ่านการกระทำของความเป็นผู้ชาย2 คนที่ตีกันทะเลาะกันนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วลึกๆเขา2 คนมีความรู้สึกดีๆต่อกันแล้วมันค่อยๆเผยความรู้สึกออกมาทีละนิดผ่านการทะเลาะผ่านการใช้ชีวิตผ่านการเอาตัวรอดตรงนี้เราชอบมากๆมันไล่เรียงมาตั้งแต่ตีกันเลือกหนทางตัดสินว่าจะไปซ้ายไปขวาแม้กระทั่งต้องมาเป่ายิงฉุบกันซึ่งมันก็ดูตลกมากๆใช่ไหมแล้วสุดท้ายว่าเป่ายิงฉุบชนะก็ไปตามทางของคนนั้นสุดท้ายก็ยังทะเลาะกันอยู่นั่นแหละเพราะหาทางออกไม่เจอดันไปเจอน้ำก็เหมือนกับเฮ้ยฉันลืมเรื่องความโกรธไปหมดแล้วมีน้ำแล้วเอาแบบฉันก็มีชีวิตอยู่ต่อไปได้แหละเพราะฉันมีน้ำทานอะไรเงี้ยมันโหมดของคินกับพอชมันก็เปลี่ยนไปเลยมันกลายเป็นแบบแฮปปี้ความสุขมันเริ่มค่อยๆเข้ามาใช่ไหมการหนีครั้งนี้มันไม่ได้หนีด้วยความลำบากอีกต่อไปแล้วหลังจากนั้นก็มีการเดินไปบนเขาไอ้ภูเขาที่เขาถ่ายทำกันน่าจะเป็นภูเขาที่เขาไปขุดหินเอามาใช้เพราะฉะนั้นมันจะมีความเป็นวอลแหว่งแบบนี้แล้วมันก็เวลาฝนตกมาไอ้ข้างล่างก็จะกลายเป็นแอ่งน้ำอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่ภูเขาธรรมชาติมันภูเขาประดิษฐ์ที่เกิดจากการแบบทุบเอาหินมาใช้ซึ่งโลเคชั่นมันก็สวยมากๆพอเดินหนีกันไปปุ๊บก็ไปเจอรถเก่าเสร็จแล้วก็มีการมันก็เป็นที่พักได้นะเพราะว่าอยู่ในป่ามันก็อาจจะมีสัตว์ป่าอะไรอย่างงี้ก็ต้องการหาที่พักที่มันเป็นแบบมิดชิดก็มีการจุดไฟเกิดขึ้นแล้วก็บอกว่ามีการช่วยกันนู่นนี่นั่นเสน่ห์ของความน่ารักของพอชมันค่อยๆออกมาตรงที่ว่าเขามีอุปกรณ์อยู่แล้วแต่เขาก็ไม่ได้เผยว่าเขามีอุปกรณ์อะไรเขาก็ปล่อยให้คินทำไปก่อนมันเหมือนจะเป็นการเอาคืนคินนะแต่อีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้คนดูเองกับตัวพอชเองก็ได้เห็นมุมน่ารักของคินอีกมุมนึงซึ่งเราไม่เคยเห็นเหมือนกันตลอด5 EP มาเราไม่เคยเห็นมุมนี้ของคินเลยเป็นมุมที่มันน่ารักมากๆแล้วมันเป็นมุมที่เป็นตัวตนของเขาจริงๆถึงขนาดที่ตัวพอชก็บอกว่าชอบมุมนี้ของเธอจังเลยมุมนี้ของเธอมันน่ารักมากรู้สึกว่าตรงนี้มันคือเสน่ห์ของตัวละครที่ทำให้ตัวละครพอชมันรู้สึกว่าชอบตัวละครคินขึ้นมาเรื่อยๆ
หลังจากนั้นก็มีการเริ่มไปจับปลากันใช่ไหมก็มีการแซวไปข้าวใหม่ปลามันจะมีการสอนจับปลาก็มีความงงอยู่หน่อยๆว่าพอชไปเรียนจับปลาจากไหนมาถึงจับปลาได้เก่งขนาดนี้หลังจากนั้นพอจับปลาได้มีอาหารกินก็แฮปปี้มันเป็นรอยยิ้มแห่งความสุขซึ่งชอบประโยชน์ตรงที่พอชบอกว่าไม่เคยเห็นรอยยิ้มนี้ของคินเลยอะไรเงี้ยคิมบอกว่าก็กินอิ่มไงก็เลยมีความสุขแต่จริงๆพอชบอกว่ามันเป็นรอยยิ้มที่ฉันเห็นตั้งแต่เธอเข้าป่ามาแล้วคือมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วกำลังหาชีวิตอิสระแบบนี้มานานแล้วมันการหลงป่าของมันกลายเป็นแบบพื้นที่ความสุขของมันไปมันกลายเป็นว่าการที่ฉันมาอยู่ในป่าฉันอิสระจากเดอะแก๊งอิสระจากแฟมิลี่แล้วก็อิสระจากฐานะที่ฉันต้องเป็นตอนที่เป็นมาเฟียและอีกอย่างหนึ่งคือใจลึกๆเราว่ามันก็รู้สึกดีที่มันอยู่กับพอสองคนนะมันก็รู้สึกว่ามันเลยยิ้มได้กว้างกว่าเดิมยิ้มได้มีความสุขกว่าเดิมอะไรเงี้ยซึ่งพอจับความรู้สึกตรงนี้ได้พอหลังจากนั้นน่ะมันก็ทำให้ตัวเขาสองคนน่ะมันเริ่มเปิดใจกันพอไปถึงฉากน้ำตกอ่ะที่แบบไปแก้ผ้าอาบน้ำกันอะไรเงี้ยตรงนั้นก็คือเหมือนกับแบบพอคนมันมีความสุขมากๆแล้วมันลืมคิดเรื่องต่างๆไปแล้วมันเหมือนเอาตัวเองออกมาจากโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะมันเป็นโลกของเขาสองคนในตอนนี้มันก็เลยแบบพอเวลามาเล่นน้ำตกกันอากาศเย็นบรรยากาศพาไปมันก็ทำให้สองคนมันเผลอแล้วก็จูบกันอะไรเงี้ยซึ่งเราสึกว่ามันเป็นจูบที่ดีมากๆแล้วมันทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างนะคินน่ะมันเผลอใจกับพอชอยู่แล้วมันรักพอชอยู่แล้วมันก็พยายามจะห้ามใจตัวเองเพราะมันรู้สึกว่ามันทำผิดต่อพอชไว้ขณะเดียวกันน่ะตัวพอชเราจะเห็นคำตอบตอนท้ายว่ามันให้อภัยตัวคินไปแล้วมันก็รู้สึกว่ามันอยากจะเห็นด้านที่มีความสุขของคินมันอยากจะรู้จริงๆว่าคินคิดอะไรกับมันพอเวลาคินน่ะมองหน้ามันเล่นน้ำตกด้วยกันบรรยากาศพาไปคือใจลึกๆมันก็คงอยากจะลองจูบคินอีกรอบแหละว่าอยากจะเทสว่าจริงๆคินรักมันหรือเปล่าแล้วมันก็จูบกันสักหนึ่งคนที่เบรกก่อนไม่ใช่พอสนะพอสพร้อมจะไปต่อนะคนที่เบรกต่อคือคินเพราะคินยังรู้สึกผิดอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยแสดงว่าตัวละครพอสลึกๆมันยอมให้อภัยแล้วแต่ที่มันโกรธตัวคินก่อนหน้าเนี่ยมันโกรธเพราะอะไรเพราะคินไม่ยอมบอกความรู้สึกจริงๆกับตัวพอสแล้วดันไปลงโทษพอสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยและหาเรื่องที่จะตีตัวออกห่างพอสทำให้พอสมันไม่เข้าใจว่าสิ่งที่คินทำอยู่ตอนนี้คืออะไรจากที่มันคิดว่าตัวเองเป็นแค่ของเล่นทั้งที่ตัวเองมันรู้สึกไปแล้วตัวเอง cross the line คือมันมีเส้นแบ่งใช่ไหมแล้วตัวเองก้าวข้ามเส้นแบ่งไปแล้วรู้สึกไปแล้วแต่ตัวเองดันไปเจอว่าคุณคินทำกับเราเหมือนเป็นของเล่นมันเลยรู้สึกแย่กับตัวเองไงมันเลยพยายามจะเทสว่าตัวลงคินรู้สึกยังไงกับมันขณะเดียวกันคินก็พยายามจะเทสพอสเหมือนกันว่าตกลงแล้วพอสรู้สึกอะไรกับเราแล้วพอสยังโกรธเราอยู่หรือเปล่ามันเลยใช้โอกาสนี้ในการที่โซ่คล้องแขนรัดกันอยู่เนี่ยพยายามจะทำให้ตัวติดกันตลอดเวลาเพื่อจะให้มีโอกาสในการที่จะรู้ได้ว่าพอสคิดอะไรทั้งที่ตัวเองมีมีดไขออกได้ตั้งนานแล้วและหนีไปได้ตั้งนานแล้วแต่ไม่ทำคืออยากจะเก็บโมเมนต์ความสุขนี้ไว้อยากจะอยู่ด้วยกันอยากจะรอให้พอสเผยความรู้สึกจริงๆสุดท้ายคือก็ไปเผยความรู้สึกจริงๆในตอนอีกคืนนึงเนาะที่นั่งคุยกันแล้วก็เปิดใจกันซึ่งเป็นการเปิดใจที่ตัวละคร2ตัวไม่ได้เมาและเป็นการคุยกันครั้งแรกแบบจริงๆจังๆเราก็ได้เห็นว่าความฝันของคินคืออะไรเขาอยากเป็นนักร้องจริงๆนี่คือรู้สึกว่าเขาเอาตัวเองมาเล่นนะเพราะจริงๆในชีวิตจริงกับไมค์เขาเป็นนักร้องเดอะสตาร์จริงๆด้วยแล้วก็มีการแซวว่าไม่อยากเป็นนักร้องไปประกวดเดอะสตาร์อะไรเงี้ยคือจริงๆไมค์เป็นนักร้องจากเวทีประกวดเดอะสตาร์อยู่แล้วตอนที่เขาประกวดเดอะสตาร์เขาน่าจะร้องเพลงนักร้องบ้านนอกก็คือของพี่ของพุ่มพวงเนาะพุ่มพวงเป็นนักร้องผู้หญิงลูกทุ่งที่ดังมากๆของเมืองไทยนะฮะซึ่งเพลงเนี่ยนักร้องบ้านนอกก็คือจะเป็นเมื่อสุริยนต์ยามสนธยานะครับเสียงหมูนกกาก็บินมาสู่รังก็คือเป็นเพลงที่ดังมากๆอีกเพลงหนึ่งซึ่งคิดว่าตัวไมค์ร้องน่าจะร้องเพลงนี้ได้เพราะนะแต่คือเขาก็ทำเป็นเหมือนร้องแบบไม่ได้เพราะมากเพี้ยนๆให้ทุกคนทั้งคนดูและตัวพอชหัวเราะอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้จริงๆความฝันของคินวัยเด็กมันอยากเป็นนักร้องแล้วลึกๆก็คิดว่าตกลงพี่แทนคุณแกล้งบ้าหรือเปล่านี่ก็แอบคิดเหมือนกันว่าแทนคุณแกล้งบ้าหรือเปล่าเพราะเราเห็นตอน EP ก่อนที่เราคุยกับคิมแทนคุณเหมือนจะรู้อะไรหลายๆอย่างนะแต่เขาแกล้งทำเป็นไม่รู้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันว่าแทนคุณจะแกล้งบ้าแต่ไม่แน่ใจนะว่าบ้าจริงหรือแกล้งบ้านะแต่มันก็สุดท้ายภาระหน้าที่ก็ตกอยู่กับตัวคินแหละมันเลยทำให้ตัวเขาสูญเสียความเป็นตัวเองไปเยอะเลยหลังจากที่ต้องรับหน้าที่หรือรับตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวขณะเดียวกันเนี่ยพอตัวพอชมันได้เห็นมุมนี้ของคินมันทำให้ตัวความรู้สึกลึกๆนะว่าตัวพอชมันหลงรักคินมากขึ้นมันรู้สึกดีกับคินมากขึ้นมันอยากเห็นคินมีความสุขมันอยากเห็นคินมีรอยยิ้มขณะเดียวกันคินก็ได้รู้เรื่องพอชก็เล่าเรื่องตัวเองในอดีตว่าจริงๆแล้วตัวเองก็เคยเป็นเหมือนแทนคุณเหมือนกันก็เข้าใจแทนคุณเพราะว่าตัวเองเนี่ยตอนที่แบบเคยเกิดอุบัติเหตุกับพ่อแม่ก็ความจำเสื่อมไปแล้วก็จำเรื่องพ่อแม่เกิดอุบัติเหตุไม่ได้เลยแหละแต่มีคุณอามาเล่าแทนว่าพ่อแม่โดนรถชนตรงนี้เป็นคีย์เวิร์ดเพราะเราไม่แน่ใจว่าที่เขาความจำเสื่อมและโดนคุณอามาเล่าว่าพ่อแม่โดนรถชน
จริงหรือเปล่าเพราะเรารู้สึกพ่อแม่เขามีความลับอยู่นะแล้วแม่เขาน่าจะเกี่ยวข้องกับตระกูลธีรปัญญากูลเพราะฉะนั้นเราไม่แน่ใจว่าการตายของพ่อแม่เขาอะเป็นการโดนรถชนจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นการตายแบบอื่นแต่ตัวพอชดันจำไม่ได้เลยโดนคุณอาใส่หัวมาว่าโดนรถชนและกำลังคิดว่าคุณอาคนเนี้ยต้องรู้เรื่องของแม่พอชที่เกี่ยวข้องกับตระกูลธีรปัญญากูลแน่นอนแล้วคุณอาคนนี้ต้องไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะเขาจะกลับมาอีกในอนาคตเราเริ่มเห็นแบบเขาลางบางอย่างแล้วว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกันตรงนี้แหละว่ามันจริงหรือไม่จริงและอาคนนี้เป็นอาจริงๆหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยตรงนี้น่าสงสัยเก็บไว้ก่อนเพราะกลับมาเรื่องคินกับพอชตัวคินกับพอชเนี่ยสุดท้ายก็พอเขาเปิดใจกันตอนกลางคืนเนาะเราก็จะเห็นฉากมูดดีๆที่บอกว่าอยู่บนรถนอนแล้วก็แบบถ่ายตอนโต้รุ่งตอนรุ่งสางออกมาแล้วก็เห็นเขาสองคนแบบนอนอยู่บนรถซึ่งแบบมันเป็นฉากที่เราสึกว่าเฮ้ยมันดีมากนะสำหรับซีรีส์วายแล้วก็ซีรีส์ที่มันมีความเป็นแบบโรแมนติกชายๆแบบเนี้ยมันเป็นซีนที่เราไม่ค่อยได้เห็นมาก่อนในซีรีส์วายเรื่องอื่นๆภาพก็สวยมากๆแล้วพอสองคนหนีกันต่อมาก็ถึงตอนเช้าจังหวะนั้นชอบมากเลยตอนที่เขาได้ยินเสียงคนตะโกนหาคุณคินน่ะแล้วเขาก็มีจังหวะหนึ่งเหมือนที่เขาคิดเลยก็คือตัวคินน่ะเขาเหมือนกับแบบไม่อยากเจอคนที่กำลังตะโกนเรียกอยู่อยากจะหนีต่ออยากจะอยู่ในป่าต่อเพราะความรู้สึกคือเขามีสายตาลังเลว่าเฮ้ยมีคนตะโกนแล้วว่ะแล้วเขาก็ลังเลว่าเขาจะไปต่อหาเสียงตะโกนนั้นหรือเขาจะกลับและหนีจากเสียงตะโกนนั้นแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะวิ่งไปหาเสียงตะโกนนั้นแล้วก็พาพอชกระโดดข้ามไปด้วยสุดท้ายก็ตกลงไปในหน้าผานะฮะพอตกไปในหน้าผาเนี่ยเขาก็ยังไม่ยอมเฉลยนะว่าเขาสามารถปลดล็อกกุญแจได้ลึกๆเรารู้สึกว่าตัวคินเนี่ยจะเก็บพอชไว้อยู่ใกล้ๆอยากจะอยู่กับพอชไปอีกนานๆอยากจะอยู่ใกล้ๆมากกว่านี้ไม่อยากจะเสียโมเมนต์หรือความรู้สึกดีๆแบบนี้ไปป่าเขาอาจจะบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียดายเวลาตรงนี้ไปเขาไม่อยากจะออกจากป่าเลยเขาไม่อยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมเขาอยากจะมีชีวิตอิสระแต่จริงๆทำแบบนั้นเขาปลดกุญแจก็ได้แต่การที่เขายังติดกุญแจอยู่จริงๆอีกลึกๆที่เขาติดเอาไว้คือเขาอยากจะใช้เวลาอยู่กับพอชให้นานกว่านี้เพราะรู้สึกว่าตัวคินตอนนี้เผลอใจกับพอชไปมากๆพอสมควรแล้วแหละเรารู้สึกว่าเขาน่าจะใจไปหาพอชเยอะมากๆแล้วเพราะฉะนั้นเรารู้สึกเขาก็คงอยากจะอยู่กับพอชแหละแต่พอชอาจจะยังไม่รู้ในจุดนี้พอได้มาคุยกันตอนตกหน้าผามันทำให้เห็นใจพอชมากขึ้นเนาะพอชก็บอกว่าต่างคนต่างอยากจะให้ตัวอีกคนมีความสุขพอชชอบที่เวลาคิดมีความสุขคินก็ชอบที่เวลาความฝันของพอที่จะไปเปิดร้านเหล้าอยู่กับน้องชายนู่นนี่นั่นทำแบบร้านเหล้าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคินก็อยากเห็นพอชมีความสุขเหมือนกันแล้วก็ตรงที่คุยกันตรงนี้หน้าผาเหมือนกับว่าที่บอกว่าเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วเนาะว่าคงไม่มีอะไรค้างคากันอีกสำหรับเรานะรู้สึกว่ามันยังมีอีกนะมันยังไม่เคลียร์ทั้งหมดเว้ยมันยังมีความค้างคาอยู่ความค้างคาคือทั้งสองคนยังไม่เผยความรู้สึกจริงๆออกมาอย่างน้อยๆตัวคินรู้สึกรักพอชแน่นอนซึ่งพอชยังไม่ได้คำตอบนี้ว่าคินรู้สึกดีหรือรักพอชหรือเปล่าซึ่งตรงเนี้ยถือว่าเคลียร์ใจคือเคลียร์ใจแค่เรื่องของการที่ว่าวันนั้นแค่ล้ำเกินเส้นที่มันควรจะเป็นระหว่างเจ้านายลูกน้องเฉยๆแต่มันยังไม่ได้เคลียร์ใจทั้งหมดซึ่งตัวพอชก็รู้สึกว่ามันยังไม่หมดนะมันยังมีอะไรอีกอะไรเงี้ยสิ่งนี้ก็ต้องรอไปดูกันตอนต่อไปว่าเขาจะเอาเรื่องนี้มาเล่ายังไงนะครับระหว่างความรักของตัวคินที่จะเผยให้พอชรู้หรือพอชจะบอกก่อนตัวนี้ก็ต้องรอดูกันแล้วอยู่ดีพอชก็เสนอไอเดียขึ้นมาว่าจะตัดแขนตัวเองทิ้งแล้วก็ให้คินได้ไปชอบโมเมนต์ตรงนี้มากว่าตัดแขนแล้วเป่ายิงฉุบกันแล้วชอบที่เหมือนกับตัวเองเลือกที่จะออกกรรไกรให้ตัวเองแพ้รู้สึกแบบค่าคินชอบพอชแล้วว่าตอนนี้พอชก็รู้สึกดีต่อคินมากๆนะคือเขาขนาดเขายอมเสียสละแขนตัวเองเพื่อให้คินมีชีวิตอยู่ต่อไปการที่คนเราเสียสละอะไรบางอย่างให้อีกคนหนึ่งมันต้องรู้สึกอะไรบางอย่างที่ดีๆมากเหมือนกันซึ่งเราว่าก่อนที่เขาจะตัดสินใจแบบนี้มันเกิดจากที่เขาเคลียร์กันก่อนว่าต่างคนต่างขอโทษในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในคืนนั้นเนาะแล้วตัวคินก็ขอโทษพอชขณะเดียวกันพอชก็บอกว่าไม่ได้เคยโกรธเลยแล้วก็ไม่ติดใจด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเราสึกว่าเหมือนที่เราพูดไปว่าเขาไม่ได้โกรธแล้วเขาน่าทำใจได้แล้วเขาแค่โกรธที่ทำไมคินไม่มาขอโทษเขาที่โกรธที่ทำไมคินถึงทำเรื่องคืนนั้นเป็นเรื่องปกติเหมือนที่เราคุยกันใน EP ก่อนซึ่งพอเขาได้รับคำสารภาพขอโทษจากคินคำว่าตัวพอชมันก็ค่อนข้างเบาแล้วมันยิ่งรู้ว่าคินอยากจะมีความสุขมันก็เป็นเสน่ห์ที่อย่างหนึ่งที่ทำให้พอชมันเริ่มหลงรักคินมากขึ้นแหละคำตอบของพอชคือการที่เขาตัดแขนให้มันคือการที่เขายอมคุณคินแล้วนะพอการที่ชีวิตเป็นของมึงชีวิตมึงเป็นของกูเนี่ยโอเคกูยอมตัดแขนให้มึงก็ได้ขณะเดียวกันตัวคินก็คงจะเห็นว่าการที่พอชเสียสละให้เขาขนาดเนี้ยคนมันชอบอยู่แล้ว
แล้วอยู่ดีมีคนคนหนึ่งที่เราชอบมาทำให้เขากับเราขนาดเนี้ยมันจะยิ่งชอบขึ้นไปอีกปะสุดท้ายคือเขาก็ปลดกุญแจแล้วก็เดินออกมากันนะเราชอบการตัดสินใจสุดท้ายของคินนะที่หลังจากนั้นเขาบอกว่าให้พอชหนีไปแล้วไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเถอะเพราะเขารู้ว่าการที่พอชอยู่กับตัวเขาอะแล้วต้องมาติดอยู่ในหน้าที่แบบเนี้ยมันอาจจะไม่พอไม่มีความสุขแล้วอยู่กับเขาอะมันก็อาจจะทำให้เขาไม่มีความสุขเหมือนกันเพราะเขากลัวว่าตัวเขาจะ cross the line ระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องซึ่งมันไม่ดีมากๆแล้วเวลาคนอื่นมองเข้ามาอะไรเงี้ยซึ่งเขาคงรู้สึกว่าการใช้ชีวิตของเขา2 คนในชีวิตหัวหน้ากับบริการมันคงจะยากกว่านี้เยอะเลยถ้าปล่อยเขาไม่มีความสุขมันคงจะดีกว่านี้มันทำให้เห็นว่าตอนเนี้ยทั้ง2 คนเนี่ยอยากให้อีกฝ่ายมีความสุขอะเรารู้สึกว่าโห EP นี้มันถึงโคตรดีอะมันดีมากๆตรงที่ว่ามันเป็นการเล่าความรักของผู้ชาย2 คนโดยที่ไม่ต้องพูดแบบฉากหวานเลยแต่มันพูดในมุมของความรู้สึกของคน2 คนคนรักกันสิ่งเดียวที่ต้องการคืออยากให้อีกฝ่ายมีความสุขอยากเห็นอีกฝ่ายมีความสุขอะแค่นั้นมันก็มีความสุขแล้วอะมันเลยเหมือนกับเป็นแบบมวลอารมณ์ซึ่งมันดีมากๆแล้วนักแสดง2 คนอย่างไมค์อโปก็สื่อออกมาได้ดีมาก EP นี้ทั้ง EP เป็น EP ที่เขา2 คนต้องคุมทั้ง EP นะมันเป็นเรื่องของเขา2 คนตลอดทั้ง EP เลยซึ่งสื่อว่า2 คนเอาอยู่มากการแสดงทำให้เราหลงไปกับเสน่ห์ของทั้ง2 ตัวละครมากเราไม่คิดเหมือนกันว่ามายจะเล่นได้ดีขนาดนี้แล้วมายก็ทำได้ดีมากๆด้วยอะไรเงี้ยพอสุดท้ายเขาตัดสินใจที่ปล่อยพอชไปแล้วพอจะก่อนไปพอชก็มาจูบนี่คือคำตอบแล้วอะว่าจริงๆพอเรารู้สึกดีกับมายมากๆแล้วส่งผ่านการจูบนั้นไปอะแล้วรู้สึกว่าการจูบเนี่ยไม่ใช่แค่การจูบธรรมดาแล้วมันเป็นการจูบเพื่อบอกความรู้สึกอะไรบางอย่างพอจูบเสร็จแล้วออกไปมันแบบฉันไม่อยากไปจากตรงนี้เลยในความรู้สึกพอสไตล์คินก็แบบมันก็แบบโมโหตัวเองเนาะที่รู้สึกแบบกูปล่อยเขาไปทำไมวะทำไมกูต้องแบบทำไมกูยื้อเขาไว้ไม่ได้ทำไมกูต้องคิดแบบนี้ทำไมกูต้องหลงรักเขามันหลายๆอย่างที่ทำให้คินมันโมโหตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์เหมือนกับหนังไทยนะฮะก็คือผู้ร้ายมาก่อนนะครับไอ้คนดียังไม่มาไอ้ผู้ร้ายก็มาเสร็จแล้วก็มาไล่ยิงเสร็จแล้วก็เกือบตายสุดท้ายพอชเข้ามาช่วยไว้สุดท้ายแล้วก็แก๊งก็มาช่วยทันนะฮะแล้วก็เป็นแบบจบแบบสุดสำเร็จของละครไทยก็คือพระเอกเราโดนยิงนะคะแล้วก็มารับกระสุนแทนเราว่านะเรื่องนี้นะ EP นี้นะเป็น EP ของการเซตตัวละครคินกับพอชแต่ว่าทำไม2 คนนี้จะรักกันได้ยังไงหลังจากที่เหมือนกับแค่เผลอใจความเผลอใจก้าวมาสู่สเต็ปของความไม่เข้าใจกันความไม่เข้าใจกันนำมาสู่ความต้องคุยกันและคุยกันนำมาสู่การที่รักกันมันเป็นการเล่าผ่าน2 EP ซึ่งแบบผ่านแอคชั่นผ่านอารมณ์ผ่านการทะเลาะเบาะแวงซึ่งมันร้อยเรื่องออกมากลายเป็นความรักออกมาได้ดีมากๆรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งอะคือมันไม่ต้องมีความหวานอะไรเลยแต่มันใช้อารมณ์ความรู้สึก feeling ในการเล่าและทำให้เราเห็นผ่านบริบทการกระทำภาษากายต่างๆแล้วมันออกมาหมดเลยชอบมากชมมากเลย EP นี้เด็ดจริงๆและต้องชมตรงที่ว่าเขาใช้ความเป็นเหมือนกับมิตรภาพลูกผู้ชาย2 คนน่ะแต่มันพัฒนาจากคำว่ามิตรภาพไปสู่คำว่ารักได้ต้องยอมรับว่าตัวพอชมันไม่เคยมีความสัมพันธ์กับผู้ชายมาก่อนไม่เหมือนตัวคินที่เขาแบบว่ามีแบบรู้สึกว่าอยากเขามีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายอยู่แล้วเป็นปกติเนาะแต่ตัวคินไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นเขาก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันมันมีประโยชน์ตอนที่เขาติดอยู่ในหน้าผาที่เขาบอกว่าฉันก็แบบไม่คิดเหมือนกันว่าทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่เคยเจอเรื่องหรืออะไรแบบนี้มาก่อนสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันทำให้เห็นว่าจากคนที่เป็นแบบพอชที่เป็นแบบผู้ชายแมนๆอย่างเงี้ยห่ำๆอย่างเงี้ยแต่มันพัฒนาจากความสัมพันธ์ที่เป็นแบบมิตรภาพของคุณคินเจ้านายลูกน้องจนมาสู่คำว่ารักได้ซึ่งเรารู้สึกว่าเขาไล่เรียงลำดับเรื่องแล้วก็ความรู้สึกของตัวละครออกมาได้ดีและทำให้เราเข้าใจว่าทำไมผู้ชายคนหนึ่งถึงเปลี่ยนจากการที่ชอบผู้หญิงมาชอบผู้ชายได้หรือเปลี่ยนจากความรู้สึกของแค่เจ้านายลูกน้องมาเป็นความรักได้รู้สึกว่าเขาลำดับตรงนี้ออกมาได้ดีก็ต้องรอดูกันต่อ EP หน้าว่าคุณคินจะไปรักษาตัวยังไงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแล้วผู้อยู่เบื้องหลังคือใครไม่น่าจะเป็นเวกัสแล้วนะเพราะเวกัสดูชิลมากๆกำลังคิดว่าน่าจะเป็นคนอื่นที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แต่ไม่รู้ใครนะฮะแล้วก็จะเห็นการทำ EP หน้าจะเห็นการทำงานของพอสกับเวกัสแล้วจะเห็นคู่เวกัสกับพอสก็จะกลับมาแล้วคินจะทำยังไงถ้า2 คนนี้เขาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็คงจะเห็นกันใน EP หน้า EP นี้มีโมเมนต์ของเวกัสกับพีทนิดหน่อยชอบซีนที่พีทแบบว่าต้องแบบไปจูบคอพลก็ไม่ติดนะพลกับพีทแต่ไม่ได้หรอกต้องเวกัสพีทนะฮะก็เห็นโมเมนต์ของแบบนิดหน่อยที่เวกัสเขาซื้อของมาให้แล้วก็พีทเขาก็รับของมาอย่างเงี้ยก็เป็นโมเมนต์น่ารักของ2 คนนะแต่คือมาแป๊บเดียวแหละมาแค่เหมือนกับหยอดเป็นน้ำจิ้มมาไว้ให้เห็นว่า2 คนนี้จะมีจุดเชื่อมกันยังไง
โอเคครับ EP นี้สำหรับเราชอบมากๆนะเป็น EP ที่รีแอคชั่นแล้วสนุกอะรู้สึกว่าหัวเราะไปกับมันมีความสุขไปกับมันยิ้มไปกับมันเศร้าไปกับมันคือมันมีหลายอารมณ์มากเราไม่สามารถที่จะเก็บทุกอารมณ์มาเล่าเป็นคำพูดออกมาได้หมดนะแต่พยายามจะเล่าในจุดที่รู้สึกว่ามันมีผลต่อเส้นเรื่องถ้าเราจะนิยาม EP นี้ EP นี้คือการเซตอัพความรักของตัวละคร2คนว่า2คนนี้จะรักกันได้ยังไงโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะไม่มีพี่แอนมานั่งคุยด้วย EP นี้น่าจะมีคนมาคอยแบบลูกรับลูกส่งกันด้วยแต่ดันไม่มีนะฮะก็ถือว่าวันนี้คุยอยู่ฝ่ายเดียวแล้วกันนะคุยกับทุกคนแล้วกันนะฮะก็ถ้าทุกคนมีความเห็นอื่นๆได้นะคะลองมาคอมเมนต์กันได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณครับประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย